วัสดีครับกับผมนายอมรพันธ์อร่ามวัฒนานนท์นะครับเป็นรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสบริษัทซีวาลูจำกัดมหาชนและบริษัทยูนิคอร์จำกัดมหาชนนะครับวันนี้ขอเป็นตัวแทนนะฮะพนักงานทุกคนนะครับกล่าวถึงโครงการ Factory Sandbox นะครับที่ทางบริษัทนะครับได้ทำร่วมกับทางกระทรวงแรงงานนะครับและทางประกันสังคมในการตรวจรักษาควบคุมและก็ดูแลนะครับพนักงานของบริษัทยูนิคอร์เนี่ยให้มีความปลอดภัยนะครับและมีความเสี่ยงที่ต่ำที่สุดจากการติดโรคโควิดนะครับซึ่งมาตรการการตรวจเนี่ยนะครับทางภาครัฐก็ได้ซัพพอร์ตทางบริษัทเป็นอย่างดีนะครับโดยการให้ทางโรงพยาบาลวิชัยเวชเนี่ยนะครับเข้ามาตรวจ PCR นะฮะซึ่งถือว่าเป็นการตรวจที่มีความแม่นยำที่สูงที่สุดนะครับถ้าพนักงานคนไหนนะฮะมีผลตรวจที่เป็นบวกนะครับทางบริษัทก็จะดูแลนะฮะโดยการส่งเข้าโรงพยาบาลตามสิทธิประกันสังคมหรือไม่ก็จะส่งเข้าไปที่ CI นะฮะซึ่งคือ Community Isolation นะครับเพื่อรับการรักษาต่อนะครับในขณะเดียวกันนะฮะถ้าพนักงานท่านไหนที่ผลตรวจออกมาเป็นลบนะครับพนักงานท่านนั้นเนี่ยจะได้สิทธิ์ในการฉีดวัคซีนนะครับ2 เข็มเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันนะฮะให้เกิดความปลอดภัยในโรงงานมากที่สุดในขณะเดียวกันเนี่ยการดูแลของเราเนี่ยไม่ใช่แค่กับพนักงานทั่วๆไปเท่านั้นนะครับยังรวมถึงพนักงานที่มีความเสี่ยงโรคร้ายแรง7 โรคนะครับแล้วก็รวมถึงคนที่ท้องด้วยนะครับท้ายสุดนี้นะครับวัตถุประสงค์หลักและสำคัญที่สุดของโครงการนี้เนี่ยนะครับคือการทำให้สถานประกอบการขนาดใหญ่เนี่ยมีความปลอดภัยนะครับและมีความเสี่ยงจากโรคโควิดน้อยที่สุดหลังจากที่ทำเรื่อง Sandbox เสร็จแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องของ Bubble and Fill เสร็จแล้วเนี่ยนะครับทางกระทรวงแรงงานนะครับจะออกใบเซอร์นะฮะซึ่งเป็นการการันตีว่าโรงงานยูนิคอร์เนี่ยนะครับมีพนักงานที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วมากกว่า 70-80% ขึ้นไปนะครับหรือว่าเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่นะครับและขณะเดียวกันก็คือเป็นเครื่องหมายรับรองว่าสถานประกอบการแห่งนี้บริษัทยูนิคอร์เนี่ยนะครับมีความปลอดภัยสูงนะครับแล้วก็จะมีความเสี่ยงนะครับที่พนักงานจะติดโควิดในอนาคตต่ำมากนะครับก็ขอบคุณมากครับทุกคน